เราเป็นคนที่คาร์ดิโอน้อยมากช่วงนี้ก็เลยพยายามที่จะคาร์ดิโอเพิ่มอยู่แต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือน่าจะเป็นเดินเร็วนี่แหละเพราะว่าปวดเข่าอ่ะนี่พยายามฝึกเดินเร็วอยู่นะคะวันนี้พาทุกคนมาซื้อของด้วยกันนะคะเพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่งานเราเยอะมากก็เลยจะพาทุกคนมาร็อกด้วยกันสักเลยก็คือแบบยาวๆเป็น productive week ไปเลยนะคะเดี๋ยวดูว่าอาทิตย์นี้งานมันจะไฟลุกมากแค่ไหนตอนนี้เรามาซื้อของกันครับตุนเสบียงซะหน่อยสรุปทำงาน10 นาทีนั่งฟังเพลงครึ่งชั่วโมง วันนี้มีถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับ AirPods Max นะคะน่าจะถ้าเกิดคลิปนี้ลงอันนี้น่าจะลงแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปดูสามารถไปติดตามได้นะคะทุกคนเพราะว่าน้องน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะถ่ายตัมเนลกันทุกครั้งที่ถ่ายคลิปใหม่เสร็จนี่ต้องมานั่งเช็คว่าตัมเนลที่ถ่ายไปใช้ได้หรือยังเพราะว่าถ้าเกิดใช้ไม่ได้จะได้ถ่ายชุดนี้ใหม่ตัมเนลเป็นอะไรที่ยากนะ นั่งทำทีนี่เกือบ2 ชั่วโมงอันนี้หนึ่ง Sometimes you're physically bound down, but mentally gone 10 years ahead. You dream of something you don't really want, and when you return, everyone has moved on. Follow tradition, you do this and that. Place a rock on a stone, no, it won't bring them back. You're mourning, waiting for this pain to pass. If you didn't help, then you just need to ask.Will it get easier to go? Or are you lying to yourself? Easier. วันนี้เรามีเวิร์กช็อปก็เลยตื่นมาเป็นงี้ทุกครั้งเลยเวลาเวิร์กช็อปจริงจะตื่นเป็นแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ต้องตื่นมาเตรียมตัว Let's go วันนี้เหมือนพาทุกคนไปทำงานด้วยเลยเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเราแบบว่ากับการเวิร์กช็อปใช่ไหมคะได้เลยวันนี้แหละเราจะพาทุกคนไปเวิร์กช็อปด้วยกันไปเลยจ้างานมันจัดที่ TCDC ล่ะเป็น Creative Week ของ Apple นะคะนี่อันนี้เป็นบรรยากาศงานนะคะทุกคนก็จะเป็นห้องประมาณนี้เนาะนัดมีทำ3 รอบก็คือมี10 โมงบ่ายโมงแล้วก็มีบ่าย3 ครึ่งก็คือจะทำอยู่ในห้องนี้นะคะได้ประมาณ50 คนแล้วตอนนี้ก็เซตอัพเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะเดี๋ยวจะเก็บฟุตเทจมาฝากเพราะว่าเวิร์กช็อปมันจะยุ่งนิดนึง คนจะเห็น
ว่าเราได้อยู่กับพวกสติกเกอร์หรือว่าสีเนี่ยอะไรตลอดเวลานะคะในลูกเล่นที่แตกต่างกันอย่างแพนเนอร์เล่มนี้เนี่ยกันเหมือนกันอันนี้ตั้งธีมไว้ว่าเป็นธีมเกี่ยวกับผลไม้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัทในชาโนทานอีกครั้งหนึงนะคะ Sway for a minute, take you side to side. One way ticket, I want you in my life. I feel in my heart. ออฟฟิศเช็คเสื้อ Matchbox กระโปรง Everyday Boutique กระเป๋า Shopee น้องหมีอันนี้ I found something good สร้อยคอ The Bee Co แล้วก็แว่น On Day ใส่ฟังขับรถ แหมคนที่จะได้ไปเที่ยวพักผ่อนที่มันดีด้าจริงๆ ถึงแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาซื้อหนังสือที่คิโนคุนิยะครับเป็นร้านโปรดของเราในยามพักผ่อน อีกอย่างที่เราชอบหนังสือร้านนี้เพราะว่าแบบหนังสือเขาน่ารักมากและหน้าปกก็น่ารักด้วยที่นี่เป็นอีกที่ที่มีเครื่องเขียนน่ารักจากญี่ปุ่นอะเยอะมากทุกคนเราซื้อบุ๊กมาร์กน่ารักที่นี่เยอะมาก น่ารักมากโอ้ my god นี่อันนี้คืออะไรอ๋อน้องคือโพสต์อิทแล้วเปิดมาจากตูดก็จะเป็นเมโมแพดน่ารักครีเอทีฟขอรีวิวไปเลยได้ไหมเพราะว่าเห่อะมากรีวิวตั้งแต่อยู่ในรถเลยนะคะ เรามีหนังสือทั้งหมด3เล่มแล้วก็ของอีก2อย่างนะคะอย่างแรกต้องให้เป็นเล่มนี้ค่ะ Psychology of Money นั่นเองเขาบอกว่าเป็นจิตวิทยาว่าด้วยเงินแล้วเล่มนี้เป็นเล่มที่หลายคนแนะนำเกี่ยวกับการเงินมากจริงๆเราก็เลยแบบโอเคได้จัดไปแล้วก็เล่มนี้นี่ตอนแรกที่เห็นเล่มนี้เพราะว่ามันช่างเขียวเหลือเกินนะคะ productivity flow นะภาวะลื่นไหลทำอะไรก็ง่ายไปหมดเราชอบคำว่า state flow มากคือการเข้าสู่ช่วงของความ productive ที่มันจะไหลยาวไปเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่เราสามารถเอามาแชร์กับทุกคนได้นะคะก็เลยเดี๋ยวลองอ่านเล่มนี้ดูแล้วก็เล่มสุดท้ายไม่ต้องทายก็รู้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าที่เห็นและหยิบมาก่อนเพราะอะไรคะแพ็กเกจจริง ใช่เล่มนี้แพงสุดเลย658 บาทนะคะชื่อเรื่องว่า The Comfort Book แบบว่าบางหน้าก็มีไม่ได้เยอะมากนะคะก็เลยคิดว่ามันน่าจะอ่านสนุกแล้วก็คิดว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่อ่านจบได้นะคะเล่มนี้แล้วก็มีอีก2อย่างที่น่ารักมากก็คืออันนี้เป็นบุ๊กมาร์กรูปกระรอกน้อยนะคะที่กำลังน้องอ่านหนังสืออยู่เดี๋ยวเราจะเอาไปขั้นหนังสือให้ดูว่าน้องออกมาเป็นยังไงแต่มันน่ารักมากอันนี้263 บาทอันนี้ไปซื้อมาจากร้านคิโนะอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับมังงะอะไรแบบนี้เพราะว่าไปซื้ออันนี้มาครับมันเหมือนกรอบรูปที่เราสามารถเอามาตัดแปะได้นะคะมันจะเป็นงาน DIY ประมาณนี้อันนี้ราคา703 บาทแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะเพราะว่าเรามาแวะสวนนิดนึงก่อนกลับบ้าน
มันเป็นส่วนที่ใกล้บ้านเรามากที่สุดแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่าๆพระอาทิตย์มันจะตกดินแล้วบรรยากาศมันดีมาก ลมเย็นด้วยอ่ะ โอเค อันนี้ในส่วนของภาพรวมละกันเนาะเรียกว่าภาพรวมนะคะจะบอกว่าในส่วนของ ส่วนใหญ่แล้วที่ยึดมาตลอดอะค่ะจะเป็นลงทุกวันเสาร์ตอน 10 โมงก็คือส่วนใหญ่เดือนนึงเนี่ยจะลงได้4 ครั้งประมาณนั้นทำแพลนไปถึงมีนาเลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แพลนที่วางไว้อะยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีครับ ป๊อปคอร์นเมเจอร์นี่มันอร่อยจริงๆนะ ต้องเป็นรสชีสเท่านั้นด้วย no วันนี้เรามาทำกระเป๋ากันนะคะ เพราะว่าสั่งจองไปแล้วก็มันจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆทุกคนน่าจะเคยเห็นใน IG แล้วเราก็ไปสั่งใหม่มาแล้วก็วันนี้จะมาลองทำเป็นกระเป๋าอันใหญ่กันร้านน่ารักมากนี่อันนี้คือไหมของเรานะคะค่ะด้านกระเป๋าเสร็จแล้วค่ะนี่เราทำเป็น2 สายไม่ได้ถักเป็นสายเดียวแต่ว่ามันออกมาน่ารักมากเลยนี่อาทิตย์นี้มีลงคลิป2 คลิปเมื่อกี้ลงคลิป Pinterest Girl ไปแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องลงคลิป Unbox AirPods Max นะคะต้องมานั่งตัดต่อระยะกระชั้นชิดแต่เราเป็นคนชอบตัดต่อที่เป็น Unbox มากเพราะว่าจะว่าตัดง่ายก็ไม่ง่ายนะแต่ก็ชอบในการตัดต่อ Unbox อาทิตย์ไหนที่มี2 คลิปคือ Extra Bonus มาก I want you to know how I feel. Though I may say it, I just think that I might have to spell it out for you. So listen you. I want this all to be crystal clear. Oh, I care about you more than a lot. This feeling, this feeling. เนี่ยทุกคนในช่วงกระบวนการแต่งสีจะเป็นอะไรที่แบบใช้เวลานานมากนะคะเพราะว่ามันจะต้องแบบคือเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องการทำให้ภาพละมุนถูกไหมทุกคนดูนะเดี๋ยวเราจะลองปิดเปิดตรงนี้เนี่ยเห็น
ปะมันก็จะมีความละมุนตุ่นมากขึ้นหรือใดๆน่ารู้สึกว่ามันก็จะง่ายขึ้นในการทำความสะอาดเนาะ ลงข้างมะเขือเดี๋ยวได้30 วินะครับแกงอร่อยซอฟแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนไอเดียใช้ได้ เราเริ่มกับเชฟมีนค่ะข้าวปูผัดผงกะหรี่ไข่ข้นมาเสิร์ฟ มันหวานมากอร่อยมาก ว่านเป็นซอสกระดาษนะคะเพิ่มเท็กเจอร์ความกรอบส่วนตัว อันนี้เสิร์ฟเป็นวิญญาณปูมาแล้วครับที่ แรงมาก ซอสจริงๆซอสเนี่ยเขารู้แล้วมันจะเอาไปลวกก่อนแล้วก็อบแห้งสุดท้ายแล้วทอดให้กรอบนะครับ